บกับซันชาแนลอยู่แล้วครับตอนนี้ซันชาแนลจะพาท่านผู้ชมไปที่ชลบุรีกันไปดูพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปศึกษากันนะครับตอนนี้ครับเดี๋ยวเราจะถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยเราถึงพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยทะเลแล้วก็ปลานิโม่สวยอ่ะนี่ปลิงดำอ๋อนี่ปลิงทะเลปลิงดำมะปลิงดำทะเลเหรอปลิงดำเฉยๆอ๋อนั่นไงเขาเขียนว่าปลิงดำทะเลสวยอ่ะเหมือนโลกใต้ทะเลเลย
ตัวด้วยสาร โอ้ปลายอดห้อง แล้วก็ปลาสร้อยนกขาวแล้วก็ปลาสลิดน้ำเงิน แล้วก็ปลาไหลลิปบิ้นเผือก นี่ไงปลาไหลลิบบิ้นยาวเลย แล้วก็ปลาสลิดน้ำเงินสลิดน้ำเงินเป็นปลาลิปบิ้นอ่ะทำไปไหนอ่ะแล้วปลาสร้อยนกขาว ดูดิอำพรางเห็นแต่ลูกกระตา อันนี้คือปลายอดม่วง แล้วก็ปลาไหลลิปบิ้น ปลาไหลลิบบิ้น แล้วก็ปลาไหลลิปบิ้นเผือกปลาสลิดเงินปลาสลิดน้ำเงินก็ไม่เห็นนะนี่ อันนี้ ไม่ใช่คนละตัวอันนี้คือปลาสิงโตปีกเข็ม ปีกเข็ม ปลาสิงโตปีกกลมแล้วมีปลาบัวไทยท่านปลาบัวหางชมพูนะคะอยากไปแจกปลาสิงโตนะครับเพราะว่ามันมีปีกเป่าทุเกียน ไหนครับ ปลาปักเป่าทุเกียนไม่ก็ปลา มันกำลังหัวโขน ลักษณะมันขยับมันเหมือนหิน มันหินมากเลยอ่ะ แล้วปลาเข้าลายเสือ มันแข็งเลยแต่มันหายใจ ดูตรงขี้สิขี้เนี่ยมันหายใจนะ มีปลาเข้าหน้าหางเลย มันหายใจ เขาจะมาปลาเขาก็จะตัวเล็กนะปลานิโม่นะครับเนี่ยมันกำลังถูกถ่ายอยู่เลยกับดอกไม้ทะเลนะครับ แล้วก็มีกุ้งเสฉวนกรีนนำมีกุ้งเสฉวนด้วยปลานิโม่เนี่ย ไหนปลาดิโม่ นี่โมนีนู่นนั่นนะมั้งไอตัวนั้นไม่ได้ถูกถ่ายอยู่เลยครับคือเป็นแมงกะพรุนนะครับมันสามารถปลูกเสกได้ครับแต่ถ้าเป็นแต่ตัวมันก็จะเก็บมีพิษด้วยนะครับแล้วก็จะนอนนี่คือแมงกะพรุนที่ปลูกใส่ได้นะครับเต็มเลยจะดอกไม้ทะเลครับอันนี้เป็นดอกไม้ทะเลหมดเลยแล้วมีปลาตูนอยู่ด้านหลังตรงนั้นแล้วมีปีกน้ำทะเลนะครับนี่คือปีกน้ำทะเลครับแมงกะพรุนอันนี้คือดอกไม้ทะเลหมดเลยเป็นดอกไม้ทะเลนั่นคือปลากระพงครับที่มันกำลังปลูกไข่นี่มีปลาดิโม่ด้วยตัวเล่นะครับแล้วก็มีปลาหมอยักษ์แล้วมีปลาฉลามเสือดาวด้วยนะแล้วก็มีปลาเก๋าตัวใหญ่นะครับในตู้นี้ทั้งหมดนี่คือปลาเก๋ครับอันนี้คือปลาของการปลาหมอยักษ์ทะเลปลาหมอยักษ์มีหลายตัว1 2 3นี่คือผู้ที่เขาให้อาหารโอ้ยนะคะถ้าเพื่อนๆอยากมาก็มาที่บางแสนจังหวัดชลบุรีก็ได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกัน EP ที่ 6 นะครับบ๊ายบาย